Hello World เหลือแล้วให้ภายใน10 นาทีนะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ Hello World ม็อกบางวันนี้จะมาปรุงเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะนี่ค่ะมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศอะไรนะจำไม่ได้ละที่ซื้อมาสีเหลืองจะออกรสออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะแล้วแต่ว่าสีแดงเนี่ยมะเขือเทศราชินีค่ะก็จะหวานเลยนะคะ เนื้อแน่นจะทำสลัดอย่างง่ายๆรับรองว่านี่คือน้ำสลัดบาสมิกใช้น้ำส้มบาสมิกแล้วก็น้ำตาลนะคะกินถือน้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะแล้วก็เคี่ยวนะคะค่ะแล้วเราก็ทำเก็บไว้ อยากกินแล้วก็เอามาคลุกอย่างนี้นะคะสัก2 ช้อนเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะออกนี่แค่นี้ ใช่ค่ะนะคะ2 ช้อนแค่นี้ได้ตั้งเยอะนะนี่พอได้แล้วลองชิมก่อนว่าน้ำขนาดนี้ชอบไหมชิมก่อนโอเคนะนี่ต่อมาก็คือใบเบซิลนะคะใบเบซิลเราก็โรยไปเลยค่ะโรยมันจะเพิ่มความหอมของสลัดอันนี้เราชอบนะแล้วก็ใส่ไปเยอะใบเบซิลนี่เรียกว่าเป็นโหระพาฝรั่งเลยนะใช่นะคะเอาไว้ใส่พวกสปาเกตตี้นะคะค่ะนี่ซอยเข้าไปแล้วก็คลุกกลิ่นมันก็คนละแบบกันใช่แล้วก็แบบชิมอีกทีนึงเห็นไหมกลิ่นออกไหมกลิ่นออกอยากให้เห็นอยากให้ได้กลิ่นนี่ค่ะอ๋อนี่มี2 กล้องด้วยตั้งกล้องโกโปรด้วยนะคะแล้วสุดท้ายนะคะเฮลตี้แล้วก็โรยถั่วสารพัดถั่วยื่นเข้าไปเลยนะคะสารพัดถั่วอันนี้เราใช้วอลนัทนะคะแล้วก็โรยถั่วข้างหน้านี่แหละนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเมล็ดทานตะวันนะคะแล้วก็อัลมอนด์แล้วก็มีเมล็ดสนของเพลงค่ะเราซื้อแบบมิกซ์มาเลยเนี่ยค่ะเนี่ยก็จะได้สลัดกินแบบง่ายๆค่ะนะคะทำเองที่บ้านนะคลุกแต่ไม่ต้องคลุกค่ะอันนี้คือโรยข้างหน้าเลยโอเคแล้วก็ตักเลยตักก็จะมีถั่วติดมาใช่อย่างนี้นะคะเป็นไงตักนี้อร่อยล้ำไหมถ้าเกิดกินอย่างเงี้ยทุกเย็นไม่กินข้าวอ่ะโอเคเพราะว่ามันมีรสชาติไงแล้วก็ส่วนใหญ่อะถ้าเกิดเราไปกินน้ำสลัดที่มันเป็นครีมอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ไม่ทำให้น้ำหนักลดช้าแต่ป้ามีที่เป็นแบบครีมก็มีนะแต่ป้าใช้โยเกิร์ตแล้วก็ยิ่งอร่อยอันนี้คือคอนเฟิร์มคนที่มาเรียนกับเราแล้วก็ได้ชิมก็บอกว่าทีนี้วันนี้อยากกินซีฟู้ดใช่ตามร้านอาหารซีฟู้ดไปดูตามร้านนะจานนิดนึง400 กว่าบาทก็เลยบอกว่าไม่อยากเดินเข้าร้านอ่ะแบบยืนถอยแล้วก็ตั้งนานถอยอ่านเมนูเอาไงดีเธอถอยแล้วเราก็ไปที่ตลาดสิริมาร์เก็ตดีกว่าใช่เพราะว่าที่ร้านอะไรนะมีอยู่ร้านนึงเป็นร้านข้าวแกงแล้วข้าวแกงจำชื่อไม่ได้แล้วเขาจะมีขายเป็นแบบปูแกะด้วยอ่ะใช่ปูอันนี้นะคะ680 บาทใช่ค่ะแพ็คหนึ่งนะคะเขาจะมีแพ็คใหญ่แพ็คเล็กนี่เราแพ็คใหญ่มาเลยใช่แล้วกุ้งเนี่ย6 ตัวเนี่ย150 บาทค่ะแล้วเนื่องจากว่าเราอ่ะทำน้ำจิ้มเองเราทำน้ำจิ้มเองเราจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเองนะคะเราทำแบบอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใส่ถุงไว้ปั่นแล้วใส่ถุงไว้เก็บในช่องฟรีซนะคะเก็บในช่องฟรีซนะคะตายเลยเนี่ยเราก็เอามากินได้นะคะนี่คือน้ำจิ้มเราส่วนน้ำจิ้มเขาให้มาก็เขาก็ปั่นสดๆทำสดๆนะแต่ของเขาจะดมแล้วกลิ่นโอเคแต่ว่าของเขาจะเป็นเนื้อหนังมากกว่าคือเขาแบบตำปั่นหยาบก็ปั่นแต่ว่ามันฉุนขึ้นมาเลยนะเมื่อกี้ไงถึงได้สำลักต้องไม่ได้ว่าอะไรนะต้องอันนี้ของเราเองเนี่ยดูว่าพูดจริงๆเมื่อกี้นี่คือแบบว่าโอ้เมื่อกี้แบบว่าของเราแบบว่ากลมกล่อมกำลังดีนี่ดูแล้วก็ลืมให้โกโปรดูเงียบเลยทีนี้ต้องบอกนี้อันเนี้ยปูเนี่ย680 บาทเนี่ย1 กิโลกรัมซึ่งเราอ่ะ
เราไม่ดูที่เราไม่กินที่ร้าน แต่เราอ่ะก็เลยเดินไปดูว่าตอนนี้เขาขายอยู่โลเท่าไหร่ปูสดปูม้าสดขายอยู่ที่ประมาณ450 บาทแต่เราก็เย็นแล้วว่า เราขี้เกียจมานึ่งอ่ะขี้เกียจมานึ่งก็ถือซะให้ค่าหนึ่งเขา100ใช่ไหมใช่ก็คือ550แล้วค่าน้ำจิ้มใช่ค่าสถานที่ที่เขาเช่านะค่าคนงานก็ให้เข้าไป680นะวันไหนว่างค่อยปิ้งเองใช่ตอนนี้วันไหนหากุ้งจัมโบ้ได้นะป้าใช่จะมาปิ้งใหม่ดูป้าเขาแบบวางเรียงอย่างดีเดี๋ยวต้องขอแบบถ่ายรูปเหรอไม่ถ่ายไปแล้วต้องขอให้ดูแบบชัดๆนี่อย่างนี้เลยน้ำจิ้มเขาก็แบบคือเผ็ดอะเผ็ดนำอะใช่เผ็ดนำไม่ต้องมีรสอื่นเลยนะเผ็ดนำอย่างนี้เลยนะแล้วก็นี่คือสลัดนะคะเอาล่ะเราก็ถ่ายต่อมอกบางนะคะมอกบางประมาณสัก10 นาทีนะเราก็จะให้ข้ามหมาได้เลยค่ะปัญญาซึ่งปัญญาเราก็จะมีสมุนของเราอยู่ที่เราจะต้องให้ข้าวหมาตอนเย็นเราต้องเอายาให้สมุนเรามาดูกุ้งนี่นะแล้วก็มีสลัดนะกินแหนมนะขอใช้มือนะโอ้โหเอาจิ้มน้ำจิ้มไหนดิจิ้มไหนดิจิ้มของเราเลยของเราอันนี้มันเผ็ดมากอะเผ็ดมากไปคือได้แต่ผิวๆเลยแต่นี้มันแบบแต่นิดๆเนี้ยกุ้งไม่โชว์เมื่อกี้เอาหัวกุ้งได้ไงลืมสลัดคือมันก็เข้ากันนะกินสลัดตัดความเผ็ดมีความเปรี้ยวนี่กุ้ง150 บาทนี่ถือว่าโอเคนะ150 บาทกุ้ง6 ตัวนะกุ้งใหญ่เลยนะตัวอย่างนี้กุ้งนะต้นทุนอ่ะเราเคยชั่งดูอ่ะตกตัวละเกือบ15-20 บาทแล้วกุ้งสดนะนี่นี่ค่ะแล้วก็เราก็เอาความเผ็ดของเขามาหน่อยใช่อันนี้เอาความเผ็ดเข้ามาหน่อยแล้วก็ตบด้วยความกลมกล่อมของเราใช่งั้นจืดมันงั้นจืดไม่ไหวสู้ไม่ไหวโอเคแล้วแต่ความชอบแต่นิดนึงดูสิเอาก่อนปูให้เห็นเหมือนกันเชียงปูนะถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องซื้อกันเชียงปูคุ้มมากที่วันนี้ตัดสินใจถูกต้องใช่ว่าไม่นั่งกินที่ไม่กินพี่ไปซื้อเขากินไปเข้าร้านนะแล้วก็เอาพริกของเขามาแล้วก็เอามาเข้ากับน้ำของเราเพราะน้ำของเราเนี่ยมันแบบนะรสชาติดีมากบ้างกินตลาดบ้างนะเดี๋ยวลืมนะไม่ลืมแล้วก็กินกุ้งสักนิดไม่พูดอะไรเลยใช่ไม่ก็กินปูมันต้องแกะไงเอากุ้งที่เหลือนะต้องแกะพริกก็แบบว่าเอาพริกเข้ามาแล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มเรานะนี่อยากจะกินแบบว่ากินทีเดียวทั้งตัวเลยเหลือแต่หางเลยนี่เลยนี่สุดยอดซึบนี่แตะอย่างนี้สุดยอดเดี๋ยวของประชมไปแล้วนี่เอารอทีมกินกันสิรอทีมกินกันเร็วจะหมดเวลาเร็ว
ลิ้นกินต่อได้กินกับสลัดตัดเด่นด้วยเนาะ ถ้ากินกับตลาดเนี่ยฝีมือจริง อร่อย ๆ เคยกลมกล่อมกำลังดีอะ อืม ไม่เผ็ดไม่นั่นเกินไป ไม่เผ็ดมากเกินไป อืม คือแบบกำลังดีอ่ะ กินได้แบบว่า ต่อเนื่องได้ อืมแบบว่า อร่อยมาก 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 ไปแล้วจ้า สุดยอด สุดยอดแล้วถ่ายกระเด็น